ถ้าเกิดผมไปเห็นบ้านหลังเนี่ยผมชอบมากเลยผมไปถ่ายรูปแล้วก็ไปบอกสถาปนิกผมเอาแบบเนี้ยช่วยก๊อปปี้ให้ผมหน่อยได้ไหมครับจากประสบการณ์ที่เราลองดูมาเนี่ยนะครับลักษณะการใช้ข้อมูลนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์การใช้เนี่ยของแต่ละองค์กรเนี่ยแตกต่างกันเลยนะครับอย่าว่าแต่ละองค์กรเลยครับบริษัทในกลุ่มเครือเดียวกันด้วยซ้ำนะครับยังมีการใช้ข้อมูลที่ไม่เหมือนกันนะครับขนาดที่เราจะพูดแค่ในมุมของฝ่าย HR นะครับซึ่งโดยหลักการเนี่ยบริษัทในเครือเดียวกันก็ควรที่จะมีความใกล้เคียงกันหรือเหมือนกันเสียด้วยซ้ำแต่ในความเป็นจริงกลับไปเจอว่ามีลักษณะการใช้ไม่เหมือนกันนะครับบางที่อาจจะบอกมีการใช้เพื่อการจ้างงานเท่านั้นบางที่บอกว่าเพิ่มไปกว่านั้นมีการนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการในเครือให้กับตัวลูกจ้างของตัวเองด้วยในราคาพิเศษอะไรอย่างเงี้ยบางที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกจ้างเราปุ๊บเนี่ยก็สามารถให้ privilege อะไรบางอย่างถ้าซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทในราคาที่ถูกลงแต่ในขณะเดียวกันก็มีการใช้ Data ของลูกจ้างเนี่ยแหละค่ะมาทำdirect marketing หรือว่ามาทำอย่างอื่นต่อเพราะฉะนั้นเรากลายเป็นว่าลูกจ้างในหมวกของลูกจ้างอาจจะมี propose ที่ไม่ต่างจากลูกค้าด้วยแล้ว privacy policy ของ HR คนเขียนยังไง privacy policy ของลูกค้าคนเขียนยังไงต่างกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีนัยยะที่ต้องคิดหลายๆอย่างคือถ้าเผื่อพูดกันถึงคนละอินดัสทรีเนี่ยผมพอนึกออกแล้วว่าอันนี้ภาคการเงินเขาก็ทำธุรกิจการเงินอันนี้เรื่องการก่อสร้างมันก็เป็นเรื่องการก่อสร้างแต่สมมุติว่าผมเป็นบริษัทลูกของบริษัทเมืองนอกอย่างบริษัทแม่ที่อยู่เมืองนอกเนี่ยยิ่งถ้าเกิดเป็นบริษัทที่อยู่ในญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่าทาง EU นะครับซึ่งเขาน่าจะเป็นบริษัทที่ถูกปฏิบัติถูกต้องตาม GDPR อยู่แล้ว GDPR ก็มีมาตรฐานสูงสุดที่สุดในโลกอยู่แล้วผมจะเอา privacy policy privacy notice consent form ต่างๆเอกสารต่างๆเนี่ยของบริษัทแม่มาใช้มาหยิบมาใช้ในบริษัทที่เมืองไทยไม่ได้เลยครับคือถ้าจะว่าไปเนี่ยเราคงดูตั้งแต่ต้นทางเลยก็ได้นะครับก็คือตัวพระราชบัญญัติของเราเองเนี่ยนะครับซึ่งถ้าจะบอกว่าโอเคครับส่วนหนึ่งน่าจะมีความคล้ายคลึงกับ GDPR เพราะเราพยายามที่จะมองเขาเป็นมาตรฐานที่น่าสนใจกันละกันนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าในรายละเอียดเวลาที่เรานำกฎหมายเข้ามานะครับบัญญัติในประเทศเราเองเนี่ยก็ต้องมีการใส่บริบทนะครับที่เป็นเรื่องของบ้านเราเข้าไปฉะนั้นเนี่ยในรายละเอียดจริงๆก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรฉะนั้นถ้าหากว่าเราพยายามที่จะเอาตัว privacy notice หรือ consent form ที่มาจากบริษัทแม่มาเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับก็ย่อมจะไม่สอดคล้องกับกฎหมายนะครับในประการต่อมาที่ผมคิดว่าน่าจะสำคัญก็คือลักษณะการใช้จริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเราลองเทียบกันหลายๆครั้งเนี่ยบ้านเราเนี่ยมักจะกลายเป็นแค่เพียงฐานการผลิตสินค้านะครับแต่ในขณะที่บริษัทแม่เนี่ยอาจจะมีการเข้าไป approach ลูกค้าด้วยนะครับลักษณะก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับในการใช้ในตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเอาของบริษัทแม่มาเลยนะครับแล้วมาแค่แปลเป็นไทยนะครับย่อมจะมีประเด็นอยู่เหมือนกันว่าจริงๆแล้วไม่สอดคล้องกับการใช้หรือไม่